วัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำสูตรมาร์กหน้าลดรอยสิวด้วยขิงกันนะคะสำหรับขิงก็มีสรรพคุณเยอะสำหรับผิวพรรณขิงทำให้ผิวของคุณดูอ่อนเยาว์และช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอหากสาวๆคนไหนที่เพิ่งหายจากปัญหาสิวนะคะแล้วก็สิวเจ้ากรรมนั้นดันทิ้งร่องรอยเอาไว้เต็มไปหมดเลยก็ลองนำขิงสูตรนี้มามาร์กหน้าดูนะคะสรรพคุณของขิงนี่สำหรับผิวพรรณนะขิงเป็นสมุนไพรที่ขึ้นชื่อในเรื่องการต้านการอักเสบมีฤทธิ์ในการต้านจุลชีพและอนุมูลอิสระมีคุณสมบัติที่ดีต่อผิวพรรณช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวนะคะและช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังนั่นเองนะคะวันนี้เราจะทำสูตรด้วยผงขิงนะคะผงขิงนะคะเราจะใช้ผงขิงอยู่ที่1 ช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชมและสิ่งที่จะต้องใช้ต่อไปนั่นก็คือน้ำผึ้งเลยค่ะสัดส่วนวันนี้เราจะทำที่สัดส่วนเท่ากันขิง1 ช้อนโต๊ะน้ำผึ้งเราก็จะใช้1 ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะน้ำผึ้งช่วยดูแลผิวให้ห่างไกลจากโรคผิวหนังนะคะรักษาแผลให้หายเร็วขึ้นบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้นกระตุ้นการผัดเซลล์ผิวทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดและยังชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยด้วยนะคะเมื่อเราใส่น้ำผึ้งลงไปแล้ว1 ช้อนโต๊ะนะคะเราก็คนผสมให้เข้ากันกับผงขิงเลยค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวแล้วชอบบีบสิวอย่างนี้แล้วสิวแล้วก็ทิ้งรอยดำเอาไว้นะคะสูตรนี้เลยค่ะวัตถุดิบตัวต่อไปที่เราจะใช้นั่นก็คือน้ำมะนาวเลยค่ะสำหรับสัดส่วนที่ทำวันนี้นะคะใช้สัดส่วนเท่ากันหมดเลยน้ำมะนาว1 ช้อนโต๊ะค่ะสำหรับน้ำมะนาวก็มีประโยชน์ช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสนะคะแล้วก็สำหรับผู้ที่เป็นฝ้าสิวฝ้ากระจุดด่างดำมะนาวจะช่วยรักษาสิวให้ลดน้อยลงค่ะหลังจากใส่น้ำมะนาวไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยนะคะมะนาวนี่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆจะทำให้ลดการอุดตันของรูขุมขนที่เกิดจากสิวและยังช่วยในการขจัดความมันและเชื้อโรคบนใบหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะคนผสมให้เป็นเนื้อครีมเนื้อเดียวกันเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวพอนั่นเรามาดูวิธีใช้กันเลยค่ะว่าใช้แบบไหนนะคะหลังจากที่เราได้สูตรมาแล้วนะคะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทาสูตรนี้ลงไปเลยค่ะทาลงไปให้ทั่วใบหน้าของเราเลยนะคะทาลงไปเลยค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีทำให้ผิวอ่อนเยาว์แล้วขาวใสด้วยนะคะทาแล้วก็นวดวนไปด้วยปลายนิ้วนะคะทานวดวนไปด้วยปลายนิ้วนวดไปเรื่อยๆนะคะให้สูตรซึมซับเข้าสู่ผิวนะคะนวดอยู่ประมาณ5 นาทีนะคะหลังจาก5 นาทีแล้วเราค่อยไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีสำหรับใครที่ชอบบีบสิวนะทิ้งรอยดำเอาไว้นะทำใช้เลยค่ะหลังจากที่เรานวดครบไป5 นาทีแล้วเดี๋ยวเราไปล้างออกกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่ล้างออกแล้วนะเขาเป็นยังไงนะคะหลังจากที่ทาทิ้งไว้ครบ5 นาทีแล้วเมื่อไปล้างออกมาสูตรนี้ทำให้ผิวเราขาวใสนะคะแล้วมันจะทำให้ผิวของคุณดูสวยใสขึ้นทันตาเลยล่ะค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีนะคะลบรอยสิวที่สิวเจ้ากรรมดันมาทิ้งรอยดำๆไว้บนผิวหน้าเรานั่นเองค่ะแนะนำให้ทุกคนทำใช้นะคะสำหรับสูตรนะคะทำ2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะทำสูตรแต่ละครั้งทำแค่พอใช้ใน1 สัปดาห์พอนะคะสูตรที่เหลือหากระปุกที่สะอาดมาใส่เก็บเอาไว้ใช้ค่ะนำสูตรนี้เข้าแช่ในตู้เย็นนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะอย่าลืมนะคะทำ2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะคะแล้วผิวของคุณจะสวยใสขึ้นทันตาเลยล่ะค่ะถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ